วิ่งมา10 กว่าปีแล้วเก็บขยะทุกซอยไม่เคยบ่นเลยนะตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆอยากเกษียณบ้างนะรู้ไหมจะซื้อรถใหม่ต้องตั้งงบประมาณก่อนนะต้องมีเหตุผลมีความจำเป็นไม่ใช่แค่ฉันพังแล้วจะซื้อได้เลยยังไม่จบนะพอมีงบแล้วก็ต้องเข้าระเบียบพัสดุต้องจัดทำ TOR กำหนดคุณลักษณะแล้วจัดซื้อผ่าน EGP ยังไม่จบต้องมีคณะกรรมการพิจารณาผลอีกนะตรวจสอบคุณสมบัติราคาและเอกสารให้ครบทุกอย่างในที่สุดพวกเขาก็ได้รถใหม่มาทำงานแทนฉันแล้วรถใหม่มาแบบถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอนเลยนะเห็นไหมครับกว่าจะได้ของดีๆมาใช้ต้องผ่านทั้งงบประมาณและระเบียบพัสดุทุกขั้นตอนเพื่อบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพครับ